สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด1268โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการเมื่อวันที่16กันยายน2568นางมณพรเจริญศรีสสนครพนมพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนางสาวกิตธัญญาวาจาดีนายพัชระจันทรรวงทองสสนครราชสีมานายอภิชาเลิศพัชระกมลสสนครราชสีมานายณพลเชยคำแหงสสหนองบัวลำพูนายณัฐวุฒิใสเกลือแกนนำพรรคเพื่อไทยนายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและนายพิพัฒน์ชัยไพบูลย์อดีตผู้สมัครสกพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษพบปะพี่น้องประชาชนและปราศัยหาเสียงให้กับนางสาวภูริกาสมหมายหรือกุ้งผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่5จังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยเบอร์1บริเวณศาลากลางบ้านผูฝ้ายวัดอรุณสว่างบ้านกรามและวัดโพวงอำเภอขุนหารนายณัฐวุฒิปราศัยว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ผูกพันกับพี่น้องประชาชนมานานนโยบายต่างๆนับตั้งแต่ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรกในนามพรรคไทยรักไทยเราได้คิดนโยบายและผลักดันอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคโอท็อปกองทุนหมู่บ้านออกมาสร้างประโยชน์พี่น้องประชาชนทุกยุคทุกสมัยถึงแม้จะถูกรัฐประหารถูกยุบพรรคมาถึง2ครั้งและนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนถูกทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งมาแล้วถึง6ครั้งโดนมาสารพัดรูปแบบแต่ยังยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างพี่น้องประชาชนครั้งนี้เราถูกทำให้เป็นฝ่ายค้านแต่พรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเป็นฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบรัฐบาลเสียงข้างน้อยจากการที่พรรคฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งสวมเสื้อสีส้มไปโหวตให้มีคนถามว่าพรรคเพื่อไทยตายหรือยังก็บอกได้เลยว่ายังไม่ตายเพราะทุกครั้งที่เราล้มบนตักประชาชนพี่น้องประชาชนรู้ว่าใครเป็นคนทำให้ประชาธิปไตยกินได้และใครที่นำนโยบายบนป้ายหาเสียงเอาไปทำให้พี่น้องประชาชนได้จริงวันนี้เพื่อไทยเดินหน้าเต็มตัวจึงส่งผมมาถามหัวใจคนศรีสะเกษอีกครั้งวันนี้ขอบอกกันว่าพรรคสีน้ำเงินได้เป็นรัฐบาลในขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีการตรวจสอบเรื่องหัวสวที่เป็นที่มาของสวสีน้ำเงินซึ่งมีอำนาจตั้งองค์กรอิสระล่าสุดมีการเสนอแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ให้สภาเลือกสสรมาร่างรัฐธรรมนูญเขาก็บอกกันว่าเสี่ยงเหลือเกินที่จะได้สสรสีน้ำเงินและสุดท้ายอาจได้รัฐธรรมนูญสีน้ำเงินซ้ำอีกแล้วเราจะยอมยกบ้านยกเมืองให้เขาไปขนาดนั้นเลยหรือผมเลยมาชวนพี่น้องชาวศรีสะเกษเขต5ให้ช่วยกันส่งสัญญาณไปถึงพี่น้องทั้งประเทศว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้เราจะไม่ยอมให้กลุ่มการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากินร่วมอำนาจและคนที่แตะเบรกคือคนศรีสะเกษเขต5โดยช่วยกันเลือกภูริกาสมหมายผู้สมัครเบอร์1จากพรรคเพื่อไทยไปทำหน้าที่ผู้แทนของพี่น้องประชาชนตั้งใจเดินทางมาจากกรุงเทพตั้งใจมาหาพี่น้องที่บ้านมาจับเขาเปิดมุกคุยกันเลยวันนี้ไม่รู้แล้วครับผมเห็นวันก่อนมีคนบางคนเป็นใหญ่เป็นโตเห็นเขาเรียกว่านายกขึ้นเวทีแถวนี้เลยที่ศรีสะเกษบอกอีนั่นอีนี่จะตั้งอีนั่นจะตั้งอีนี่ให้อีโน่นเป็นนั่นให้อีนี่เป็นนี่ผมไม่สนอีนั่นอีนี่สนแต่อีหลีอย่างเดียวครับอีหลีหรอวันนี้หนึ่งล้วนๆเหตุผลก็เพราะว่าพรรคเพื่อไทยภูมิใจเสนอกุ้งภูริกาคนนี้แล้วพรรคเพื่อไทยเป็นใครถึงจะมาบอกพี่น้องว่าภูมิใจเสนอก่อยพรรคการเมืองนี้แหละครับที่ทำงานให้พี่น้องคนไทยมากว่า20 ปีก็พรรคการเมืองนี้แหละครับที่ทำให้พรรคการเมืองทุกพรรคหลังปี2544ต้องแข่งกันด้วยนโยบายลงหาเสียงเลือกตั้งต้องประกาศกับประชาชนว่าจะทำอะไรบ้างแล้วพรรคการเมืองนี้แหละครับที่ทำได้จริงมาแล้วตั้งแต่ปี44และหลายนโยบายยังคงเป็นผลงานทำกันจนวันนี้แล้วพรรคการเมืองที่ทำนโยบายมาแบบนี้สู้ร่วมกับพี่น้องมาแบบนี้ถูกเขาเหยียบเขาย่ำมาแบบนี้วันนี้ยังลุกขึ้นยืนขึ้นแล้วเดินมาหาพี่น้องมาขอคะแนนพี่น้องมาพูดกันตรงๆเลยครับว่าวันอาทิตย์มะรืนนี้เลือกเบอร์1กุ้งภูริกาสักที
จะให้กันได้อีกทีไหมครับพี่น้องใครตัดสินใจเด็ดขาดเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกกุ้งภูริกาขอเสียงตบมือดังๆสักทีเลยครับอีหลีวะอีหลีวะ